บูธใหม่ ไม่แตกแล้ว ฮัลโหลบูธใหม่ครับบูธใหม่เช็คอ๋อนี่บูธใหม่บูธใหม่บูธใหม่ครับสวัสดีครับโลลดเสียงแทบไม่ทัน สำหรับวันนี้ครับผม จริงสิครับ กดเงินสดมือถือมาใช้เป็นไงบ้างครับผม ครับก็ เรา รู้สึกดีนะครับผมว่าในเรื่องของในตัวของลูกค้าเองผมว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าผมก็เห็นมาตั้งแต่แบบบัตรกดเงินสด First Choice มาตั้งแต่เวอร์ชันแรกจนมาแบบว่าอัปเกรดเวอร์ชันที่มันมีวีซ่าคือนอกจากจะกดเงินสดได้แล้วเรายังสามารถแบบผ่อนทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ได้อันนี้คือสะดวกมากๆครับ แล้วอู๋ครับ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ครับผมก็ขอบคุณที่เห็นว่าแบบว่าอย่างออฟโรดกับผมก็ได้อยู่ในแบบดีใจที่ได้มางานแบบนี้เยอะขึ้นเนาะ ใช่ แล้วก็เพราะว่ามันทำให้คนได้เห็นด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแบบว่าในโลกของทางการเงินมันมีรูปแบบหลากหลายมากมายเลยให้เราเลือกในการบริหารทางการเงินก็อยากให้แฟนๆแล้วก็คนที่ได้เห็นแล้วกันของ First Choice นะครับใครที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของใครก็ลองเอามาแมทช์ดูลองมาดูว่ามันมีนโยบายยังไงมันมีการใช้ยังไงแล้วก็มันเป็นตัวเลือกทางการเงินที่ทำให้ชีวิตเราไปได้ดีมากขึ้นด้วยอย่างบางคนเนี่ยเอาพูดตรงๆว่าสมมุติว่าบางใครเป็น first shopper อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องการเงินนะที่มาทำธุรกิจบางทีอาจจะยังกู้ไม่ได้เพราะว่าด้วยการกู้อาจจะต้องมีเงินที่มากกว่า หรือว่าต้องมีสินทรัพย์หรือทรัพย์สินอะไรต่างๆแต่ว่าอย่างอันเนี้ยก็สามารถทำธุรกิจจากเล็กก่อนก็ได้เพราะจริงๆการทำธุรกิจเนี่ยสมัยนี้เงิน 5,000 บาท10,000ก็เริ่มได้แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราได้เติบโตได้เหมือนกันหรือว่าจริงๆมันก็เป็นอะไรที่สะดวกต่อการใช้จ่ายเหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะใช้เงินยังไงก็ฝากด้วยครับ First Choice ครับ แล้วแต่ละคนมีประสบการณ์ใช้เงินด่วนอะไรอย่างนี้บ้าง อ๋อใช้เงินด่วนจริงๆของผมมีเมื่อนานมาแล้วครับก็คือง่ายๆอุบิเหตุของผมง่ายๆผมไปเรียนอยู่องคลักษ์ก็คือผมก็ชาร์จแบตมันเป็นแฟลชแบบว่าหอเก่าๆอยู่หอนิสิตข้างในครับบางทีเราก็ชาร์จโทรศัพท์ไว้แล้วก็ไปทำใช้ชีวิตของเราปกติเราก็ชาร์จทิ้งไว้อยู่แล้วสักพักหนึ่งเครื่องเปิดไม่ติดเสียต้องไปซ่อมก็เลยต้องนั่งรถจากอันนี้ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่มันใกล้ที่สุดเพื่อเอาไปซ่อมแล้วเราเงินไม่มีเพราะว่าค่าซ่อม 5,000 บาทเราทำยังไงบางทีเราโทรไปหาที่บ้านเราก็เกรงใจเขาเพราะว่าบ้านเราก็แบบไม่ได้มีฐานะอะไรขนาดนั้นนะฮะก็เลยแบบทำยังไงดีสุดท้ายแล้วแบบนั่นอ่ะมันคืออุบิเหตุที่เราไม่รู้จะหมุนเงินยังไงถ้าผมไม่มีเพื่อนสนิทที่แบบว่าเอ้ยมึงขอยืมเงินหน่อยก็คงยากนะฮะแต่ว่ายุคนี้สะดวกขึ้นมากเลยครับแบบมีบัตรกดเงินสดมันก็เหมือนแบบช่วยแบบปิดความเสี่ยงแบบอุบิเหตุบางอย่างที่เราต้องใช้จริงๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราอย่างเงี้ยครับยิ่งสำหรับจากย้อนกลับไปต่อนิดนึงยิ่งสำหรับ first shopper อย่างเงี้ยสมมติว่าเงินเดือนแบบเราเพิ่งเริ่มหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มมีฐานเงินเดือนเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าค่าใช้จ่ายสมัยนี้มันค่อนข้างสูงมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเดินทางค่าต่างๆพอมันมีเรื่องที่มันไม่ได้คาดคิดออกมาที่มันนอกเหนือที่เราวางแผนเอาไว้ผมว่าจริงๆ first choice ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ช่วยทำให้เราแบบว่าได้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปแล้วกันไม่งั้นมันจะกลายเป็นเราต้องไปยืมเงินไม่งั้นเป็นเราต้องไปกู้เงินที่มันจะทำให้เราแบบเกิดอะไรที่มันมากกว่านั้นนอกจากหนี้สินแล้วบางทีสมมุติเราไปยืมเงินเพื่อนอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดเขาเรียกว่าหนี้สินทางใจกันเนาะความไม่สบายใจกัน ใช่ ก็จะจริงๆมันก็เหมาะผมว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับแบบ Gen Z ที่เพิ่งแบบทำงานจบใหม่เพิ่งมีฐานเงินเดือนแต่ว่าไม่อยากมีบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมาะด้วยเพราะมันก็มีวีซ่าที่มันสามารถซื้อออนไลน์ได้ ครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปผมว่าครบแล้ว แล้วมีไว้ไม่ใช้ก็ได้ ใช่มีไว้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าจริงๆดอกที่มันเสียของแค่เงินที่ใช้ไปด้วย ใช่ ไม่ได้เสียทั้งวงเงิน เพราะว่าถ้าเรากู้ก็ต้องกู้ทั้งเสียทั้งก้อน ก็ถ้าคืนตรงเวลาก็ไม่ได้เสียแบบตามเรทที่แบบว่าแพงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ใช่แค่นั้นเลยดีมาก เพื่อนแต่ไม่ต้องเอ่ยปากกับเพื่อน ใช่ไม่แบบบางคนแบบว่าไม่กล้าไงครับบางคนแบบต้องไปยืมกับเพื่อนแล้วแบบเดี๋ยวกลัวผิดใจกันแบบบางทีก็แบบเฮ้ยลำบากใจจังเลยเนี่ย อันนั้นมันตอนเด็กๆเนาะ แต่ว่าถ้าแบบทำงานแล้วผมว่ามันเรามีสิ่งที่ทำให้เรามีเครื่องมือทางการเงินที่ทำให้เราบริหารเงินเองได้แล้วผมว่าสิ่งนี้เราเริ่มจากตรงนี้แล้วผมว่าในอนาคตต่อไปมันจะต่อยอดได้ แล้วก็ทำให้เราแบบว่ารู้จักการเงินมากขึ้น แล้วก็มีอนาคตที่ดีมากขึ้น เริ่มจากก้อนเล็กๆแล้วกันให้ First Choice เป็นจุดเริ่มต้นของทุกคน ฝากเชิญชวนสมัครอะไร คุณเลยนี่คุณจบเอกการเงินมา คุณลุยเลย ครับก็ในพูดในมุมของลูกค้าแล้วกันครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยก็อยากให้ทุกคนลองไปศึกษาก่อนว่าบัตรกดเงินสด First Choice บัตรกดเงินสดเนี่ยมันคืออะไรแล้วแบบมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่คุณแบบว่ารับได้ไหมอะไรเงี้ยก็ลองไปดูครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญแน่ๆคือมันอำนวยความสะดวกทุกคนแน่นอน แต่ว่าสิ่งสำคัญคือทุกอย่างนะครับมันต้องใช้เงินแบบไม่เกินตัว ก็อย่างน้อยเขาอำนวยความสะดวกมาให้เราแล้ว เราก็อย่าแบบว่าเฮ้ยหลงระเริงกับสิ่งนั้นมากเกินไปนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับไปได้ที่กรุงศรี First Choice ครับ ส่วนผมพูดในมุมคนที่เห็นโอกาสแล้วกันผมว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับคนที่ไม่มี
เงินเดือนไม่พอแต่ว่าอยากเติบโตอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรหนักๆแล้วก็ผมว่าจริงๆสมัยเนี้ยธุรกิจมันต้องเริ่มจากการลองจากสิ่งเล็กๆแล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆผมว่ามันยังมีโอกาสที่ทำให้ first jobber หรือว่าแม้กระทั่งคนที่ฐานเงินเดือนต่ำเนี่ยทำให้เติบโตได้ก็ลองมองหาโอกาสจากตรงนี้ดูแล้วก็วางแผนการเงินอย่างที่อ๊อฟโรดบอกครับ first choice ครับ โอเคครับผมอ่ะตลาดตอนนี้กินไปแล้ว เป็นลมดีกว่า เอาเป็นยังไงบ้างวัน โอ้ นี้ สุดๆเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ แต่ว่าก็ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีครับ ก็ขายหมดใช้คำว่าหมดคือหมมดแรงพนักงานแล้วกันเดี๋ยวใช้คำว่าหมดแล้วกัน คือเราก็ตั้งเป้าไว้ประมาณนึงอย่างช่วงนี้เป็นช่วงลองไฟยังไม่เปิดจริงวันที่ 29 เดือนนี้ครับก็ช่วงนี้ก็มีคนมาเดินเยอะมากๆเดินเยอะตั้งแต่วันแรก แล้วกลายเป็นว่าตั้งแต่วันที่ 2 คือคนมายืนรอแล้วมายืนรอแบบรอเปิดม่านมาก็คนมาแล้ว ก็ขอบคุณทุกเสียงตอบรับเลยนะครับที่แบบว่าสนับสนุนร้านเล็กๆของผมนะครับก็ฝากร้านเฮียตู่ด้วยเฮียตู่ในตำนานนะครับก็มีทั้งโกโก้นมยืดแล้วก็เครปอร่อยมากเด็กๆก็ชอบดีใจอ่ะที่แบบคือผมยังไม่ได้โปรโมทน้องนมยืดมากเพิ่งแบบเพราะว่าเพิ่งขายกับแฟนคลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่ามีคนเริ่มรู้จักแล้วอะไรอย่างงี้ก็มาลองทานมาแวะทานกันได้ครับใครที่อยู่แถวนครปฐมก็มากินกันได้อร่อยทุกเมนู เป็นยังไงตรงทำเลนั้นที่เราเลือกมามันเป็นทำเลทองอย่างที่เราตั้งใจไว้จริงไหม ผมว่าคุ้มนะ เออ คือไปอ่านฟีดแบ็กว่าในกลุ่มแฟนคลับเขาก็บอกว่าแค่เดินมาให้ตรงกลางก็พอ เดินมา4 แยก คือเข้าประตูไหนก็เจอ ตรงกลางก็เจอ จะเข้าไปไหว้พระก็เจอ เดินออกมาจากพระเดินมาตรงกลางไงก็เจอ มันเป็นทำเลที่มันเป็นทำเลที่ดีอ่ะ ผมว่าดีใจที่คิดถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือด้วยความโชคดีคือที่เลือกตรงนั้นหลักๆ คือไม่อยากไปบังหน้าร้านคนอื่นเยอะ กลัววันไหนเราไปแล้วแบบเรามีแฟนคลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบเลือกตรงนั้นด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าโอเค มันเป็นจุดที่เราบริหารอะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างดี ยังเห็นการจัดการอะไรที่เราจะต้องเพิ่มเติมอีกมาจากตกเนี่ยเรียกอะไรตัวอย่าง 4-5 วันที่ผ่านมา เยอะครับ ตัวอย่างเยอะเลยจริงๆอยากได้พี่ๆพนักงานเพิ่ม แต่เดี๋ยวขอหาก่อนอยากได้พนักงานประจำเหมือนร้านอื่นบ้าง เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เคยบอกว่าเป็นน้องๆนักศึกษาพอเป็นนักศึกษาเนี่ยมันมีการน้องต้องไปทำงาน แล้วก็พอเราเห็นนักศึกษาใช้แรงงานอ่ะเราไม่กล้าใช้แบบเต็ม capacity แบบขนาดนั้นแบบเห็นน้องๆทำงานกันต่อให้น้องบอกหนูไหวค่ะ แต่สภาพเราแบบน้องพี่ยังอยากให้น้องเหลือแรงในการไปเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากจะกำลังจะหาแรงงานที่เป็นแบบว่าพี่ๆที่เขาแบบทำงานเต็มที่มากขึ้น เพราะว่า กี่คนตอนนี้ ตอนนี้เอาแค่ร้านนี้หรือทั้งหมดฮะ ไม่ถือว่าตรงที่ว่าเล็กกี่เนี่ย วัดไร่ขิงเหรอผมว่าอยู่ประมาณสแตนบายรวมๆแล้วประมาณ10 คน 15 คนครับแต่ว่าผัดกันมา อ๋อไปกันมา ใช่อืม ซึ่งยังไม่พอ ผมถามว่าพอไหมพอแต่ว่ากลายเป็นว่าพอมันเวียนมาอาจจะต้องมีการสอนงานใหม่ มันก็เลยแบบเป็นปัญหายิบๆย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าเปิดตลาดจริงๆ เราต้องเพิ่มคนแล้วก็เพิ่มสินค้าของเราเข้าไป จริงๆไม่เพิ่มคนแล้วแหละจริงๆสินค้าไม่เพิ่ม ไม่ไหวแล้วครับก็รอให้น้องๆเที่ยวงานแล้วกันตอนนี้ก็ยังปรับปรุงหน้าร้านในทุกๆวันครับ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าทดลองอยู่เนาะเราเปิดตลาดเต็มที่ ใช่อย่างล่าสุดก็ไปขายในห้างมา นี่เฮียเขาก็มาลงตลาดกับผมแล้ว นี่เขาเริ่มบอกแล้วนะว่าพี่ยังไงอยากไปด้วย เออ ยังไงเราทำไมนะครับ ของผมก็เริ่มมาจากแบบก็ง่ายๆครับแบบกล้วยฉาบก็เริ่มมาจากแบบ 2-3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแบบค่อยๆทีละนิดเพราะผมอยากทำแบบว่าหลังบ้านให้แข็งแรงอะไรก่อนอะไรเงี้ยด้วยความที่สไตล์ด้วยแหละสไตล์ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆตอนนี้เราเริ่มออกเปิดบูธครั้งแรกครับวันก่อนก็โอเคสักเซสครับขายแบบไม่คิดว่าจะขายกล้วยได้แบบเกือบ300 กิโลอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคาดหวังว่าเราเอาไปขายแค่130ตอนแรกแล้วมันเกิดกล้วยไม่พอคือมันแบบปิดบูธก่อนเวลาแบบจริงๆมันต้องปิดตอน3 ทุ่มแต่ผมแบบปิด6 โมง5 โมงตลอดเลยเพราะว่ามันหมดจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวรอรอบหน้าเดี๋ยวจะจริงจังขึ้นฮะแต่ว่าจริงๆก็ขายกล้วยฉาบเพราะว่าเราชอบกินด้วย แล้วก็เราก็รู้สึกว่าอยากสนับสนุนเกษตรกรไทยด้วย เราชอบกินแล้วเราจะได้แบบมีความ ใช่ มั่นใจในการขาย ด้วยครับแล้วก็ไอสิ่งสำคัญเลยคือผมมาได้เปิดพรีออเดอร์รอบแรกแล้วผมมารับแบบคุณป้าที่เขาไปขายตามร้านโชว์หวย แล้วตอนนั้นคือแบบแฟนคลับเขาสั่งเยอะมาจริงๆแล้วตอนนั้นเปิดพรีออเดอร์ครับแล้วก็แบบมันสั่งเยอะจริงๆ ก็เลยต้องแบบมีโรงงานแล้วต้องผลิตกล้วยออกมา ซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเขานะนี่นั่นคือแค่1 คนเรือนเพราะคุณป้าเขามีแบบหลานที่ต้องดูแล แล้วก็มีแบบว่าแบบสามีเขาที่แบบป่วยเป็นอัมพาตอีกเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรารอพรีออเดอร์เขาจะรอจากเราแล้วว่าแบบเฮ้ยเราจะเปิดออเดอร์อีกเมื่อไหร่ไอ้นี่เหมือนกันครับเราแค่ขยายสเกลให้กว้างขึ้นเพราะว่าแบบเมืองไทยก็แบบเป็นเมืองแบบปลูกพืชแบบผักผลไม้อย่างเงี้ยขึ้นในดีใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าการที่เราขายรับ
รับกล้วยหมากมันก็เหมือนส่งเสริมเกษตรกรในวงกว้างมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยครับอยากต่อยอดแล้วซึ่งของผมมีออยมีฮาลาลแล้ว ตอนนี้ยังแบบยังไม่ได้เปิดแบบขายแบบเป็นทางการที่แบบว่าแบบมีสต็อกมีออเดอร์แต่ยังเป็นรูปแบบพรีออเดอร์แต่เร็วๆนี้กำลังจะเปิดแบบเป็นทางการแล้วครับ อร่อยมากด้วยอยากให้ทุกคนได้ชิม ผงนี่คือสุดยอด ค ผ รับ มกินเกลี้ยงอ่ะ กินแบบเอานิ้วปาด กินดูดนิ้วเลย แล้วกล้วยก็คืออร่อยอยู่แล้วด้วย นี่ถ้าเป็นคนแรกที่ได้กินนะ คือจุดเริ่มต้นก็มีเขาด้วย เพราะว่า ใช่ เขาอะแบบแม่เอาส่งมาให้แล้วก็เขาก็มาหาผม ชาเพราะว่า ผม เขาจริงจังมากนะเขาพัฒนาแบบแม้แต่เป็นมิลลิเมตรเลยนะครับ คือกล้วยของเขาแบบว่าผมว่าคิดมาดีมากๆ แบบทรงมันต้องได้มันเกี่ยวกับรสชาติ ซึ่งมันเกี่ยวจริงๆนะ เพราะว่า2-3 วันนี้แบบพอไปกินรสกล้วยที่อื่นอ่ะโอ๊ยไม่เหมือนกินของโรส เอ้ย กล้วยฉาบรสอร่อยกว่า อันนั้นเรื่อง อุ้ยไม่ใช่แต่ไม่ใช่อย่างนี้ผมถูกปากผมที่สุด ทุกคนอร่อยเหมือนกันแต่ว่าแบบของรสจะถูกปากใบแอดนิดนึงอร่อยจริง แล้วเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยมีการวางแผนหรือว่ามีการปรึกษากันอะไรเงี้ย ก็มีแผนนะไม่บอกหรอก เอ้ย จริงๆผมกับพี่อุ๋มมันยินอย่างนะ ผมมันจะถนัดหลังบ้านส่วนเขาจะถนัดแบบหน้าบ้านมากๆเลย ก็คือรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเหมือนเฮียตู่ในตำนานกับโดนชาของผม ก็คือว่าถือว่าเราเป็นธุรกิจเริ่มต้นเริ่มแรกแล้วกันถือว่าเราไปเรียนรู้กันเติบโตแต่ในอนาคตเราอาจจะแบบว่ามีอะไรไหมเดี๋ยวว่ากัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานกันมาเรารู้จักกันแบบดีมากๆแล้วก็คือเราขั้วตรงข้ามกันในเรื่องของการทำธุรกิจซึ่งเขาก็มีในมุมของเขานะแต่มุมที่เขาถนัดคือ ใช่ มันต้องเป็น ไได้ดี ฟีล มก ว่าเธอเป็นสูตรของเธอรู้อะไรมาเดี๋ยวมาบอกกัน ใช่ เดี๋ยวฉันจะไปสูตรของฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะมาบอก เหมือนมันก็ต้องเห็นกันว่าเอ้ยมันเป็นอันนี้ ปรึกษากันตลอด ใช่ปรึกษาตลอดเห็นเขาตลอดเวลาแบบว่าโอ้ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านร้อน ผ่านแดด ผ่านหนาว ลมฝน ใช่ พายุโฮมกระหน คุยกันตลอดครับในมุมของธุรกิจเขาก็จะแชร์ในมุมของเขาว่าเอาโรถพี่เจอนี้มานะ แบบในเจอของมุมบูธเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างต้องทำยังไงสเต็ป1 2 3 4อ๋อส่วนเราอ่ะเปิดออนไลน์เราก็เปิดออนไลน์มา เราก็แบบว่าแชร์โน้ตฮาวกันว่าเฮ้ยมันต้องไงคือมันก็รู้สึกว่าโอเค ได้แบบความรู้จากเขาเยอะเลยอะไรเงี้ยครับ แต่สินค้าของเราสองคนมันไม่เหมือนกันนะอีกคนมันต้องขาย ำของผมเบเกอรี่ ใช่ ส่วนของผมก็จะเป็นแบบว่ามีสต็อกแล้วก็ใช่ครับแบบขายออนไลน์ขายอย่างนี้แต่ว่าฝากสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนด้วยครับ คนสนับสนุนเต็มไปหมดอยู่แล้ว ได้เลยครับ ก็อยากทำทุกอย่างเพื่อจริงๆเราก็เบสออนลูกค้าเป็นหลัก เราสองคนคุยกันตลอดว่าถ้าอยากทำสินค้าออกมาขายอ่ะเราแบบเฮ้ยเราไม่ได้ กิน ม ต้องอร่อยอ่ะ ใช่เราไม่ได้ มันต้ ม อ อง ง อร่ แค่ อย ตัวเงิน ใช่ แต่อย่างน้อยเรารู้สึกว่าเราก็อยากส่งมอบแบบตัวแทนของเราอ่ะคือแบรนด์ก็เหมือนตัวแทนของเราถูกไหมครับเราอยากส่งมอบสิ่งที่เราแบบตั้งใจให้กับลูกค้าจริงๆให้กับแฟนๆจริง สินค้าสะท้อนตัวตน ๆ ไม่พอมันอ่านรีวิวมันดีใจนะ อืม แบบอย่างผมกินของน้องแล้วมันอร่อยโดยที่ไม่ต้องแบบแบบอร่อยแต่มันอร่อยจริง ๆ แล้วมันกินแบบคือไม่ต้องพูดแบบกินเกลี้ยงอ่ะเข้าใจไหมแล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนก็กินเกลี้ยงเหมือนกัน ผมว่าในมุมเจ้าของธุรกิจมันก็แค่นี้มันตอบโจทย์แล้ว ใช่ แล้วคือเขามีแบบว่าเขามีความรับผิดชอบต่อสังคมและยังส่งเสริม ผมว่าเกษตรกรอีกมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างดีมากๆก็ฝากโดนฉาบด้วย ใช่ซึ่งดีนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนคือมาครั้งแรกแล้วแบบทำธุรกิจอาหารทั้งคู่แค่รู้สึกว่าอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากๆเหมือนกัน เพราะว่าแบบบางทีอร่อยเขาอร่อยเราไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็ฟังฟีดแบ็กทั้งคู่นะครับแบบพี่อู๋ นี่ มา เราขุนก่อน แล้วเดี๋ยวเราทำเวลเนสโปรแกรม ด้วยกันเหรอ แฟนคลับวิ่ง เดี๋ยวทำใช่เรา ทำเวล ขุน เนสเราขุนก่อน เราเห็นแฟนคลับ เราขุนกัน เรา เลย ทำงานกันเยอะไงหนักไงเราก็แบบเติมหวานให้ ใช่ แฟน เติม คลั ว่า บ อยากให้กิน ก่อน อยากให้รู้สึกว่าดูดโกโก้แล้วสดชื่น ใช่ กินนมยืดแล้วก็ไปกินกลับบ้านกินกล้วยฉาบ หรืออาจจะเติมโซเดียมอะไรเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ย ให้มันมี จะได้แรง ความสุขในการทำงาน เกลือไปก่อน มันมีความสุขจริงๆนะ คุณเชื่อไหมคุณกินกล้วยฉาบเนี่ยไปหนึ่งคำอ่ะคุณฟินไปทั้งวันเลยนะ แต่มันไม่หยุดที่หนึ่งคำไงกินทั้งถุง แต่กินทั้งถุงแล้วบางทีเราเหนื่อยๆแล้วร้อนดูดโกโก้ไปอืมรสชาติโกโก้เข้มข้น ใช่ระหว่างรอโกโก้ละลาย กิน โก กล้วยฉา โก้ บ ไม่ผ ก่อน สมน้ำเลยนะครับ ใช่ เอ๊ะกันแล้วอันนี้ช่วยกันเอาเราโตกันมา ช่วยกันทำงานอยู่แล้ว ช่วยกันมาทำมาหากินอยู่แล้ว ใช่ แต่ตอนนี้คือเหมือนว่าราคาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันมีปัญหาก ระทบมากครับ กระทบ ล่าสุดเหมือนมาล่าสุดทางโรงงานก็เหมือนกันขอขึ้นค่ารอแมทเทียลเพราะว่าในตัวของน้ำมันแบบว่ามันเพิ่มขึ้นสุดท้ายแล้วอะครับ เราก็ไม่อยากขายแบบราคาที่มันเพิ่มขึ้นเพราะเราอยากเราแบกรับต้นทุนไว้เอง แต่ว่านั่นแหละมันเรายังกระทบ ผมว่าทุกครัวเรือนก็กระทบอยู่แล้ว ทำไมเราไม่พูดแบบพี่โรงงานบอกจะขึ้นบอกไม่ขึ้น เออ ขึ้นแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ แล้วใครเขาจะมาซื้อกิน ผมบังคับเลย เออ ไม่ขึ้นเฮียไม่ขึ้น เหมือนในเนื้อรัดดาแลนด์อะไรครับคือประมาณนั้นเลยครับ เออ ล้อเล่นแต่ว่ามันกระทบจริงๆนะ กระทบ อย่างเช่น มาก ผมก็มันก็ขึ้นแบบนึงแล้วก็ต้องไปตัดอีกแบบนึงเอาแทนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินเดือนตัวเอง แต่ว่าสิ่งที่แบบกระทบหลักๆคือมันไม่ใช่แค่ว่า
มันไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียวนะการขนส่งอย่างเช่นแบบ โลจิสติกทั้ มัน งห โล ม จิส ด ติกอะไรที่มันจะต้อง ต้น มา ทุน ต้นทุนหมดเนาะ น้ำ แต่ มั ว่า นเป็นเบสต้นทุนหลัก แต่ของผมยืนยันเหมือนเดิมไม่ว่าจะค่าที่แพงแค่ไหนของผมนะเฮียตู่นะครับเราจะไม่ผลักดันไปลูกค้า เพราะจริงๆในคอมเมนต์ตั้งแต่แบบว่าอุ้ยค่าที่ร้าน3แล้วเฮ้ยราคาแพงแน่เลยราคาแพงแน่เลยโอ้โหดูใบชีวิตคุกกี้อันละ59 บาท4อัน200ไปหาเถอะแล้วรสชาติแบบนี้ปั่นเองนะครับ ไปหาเลยมันไม่มี ชิม จริง ชิมแล้วชิมอีกชิมอยู่อย่างนั้น รู้ไหมผมว่าบางทีผมไม่ยอมกินข้าวเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะไม่เหลือท้องให้กินดูไบชิวี่ผมกลัวว่าผมจะตุ๊กไปก่อนแบบ กินทุกวันแล้วแบบว่าแบบเอามาแบบให้คนอื่นกินกันเยอะมากแบบว่าพี่แบบมันดีหรือยังอะไรเงี้ยใช่ไหม จริงๆให้ดาราวายหลายๆคนกินแล้วแต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวเขาหาว่าโปรโมทผมขอให้ของมันขายตัวเองมันอร่อยจริงเมื่อวานน้องมารอเลยเด็กๆตัวแค่เนี้ยผมก็แบบหลอกเอาอีกไหมเอากล่องไหมครับ หลอกล่อให้เขากินหรือว่าเขาอยาก หลอกล่อให้เขาซื้อเรื่อยๆฮะให้เขาบังคับคุณแม่ดูลูกสิครับตอนลูกคุณแม่ยิ้มมีความสุขมากเลย ถึงแม้จะฟันดำนิดหน่อยของแท้ ครับ โอ้โหขอบคุณมากก็คือกระทบเลยเนาะ กระทบมากเลยครับ แต่เราแบ่งต้นทุนได้ ก็ได้ก็อาจจะได้ไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าผมว่าในมุมของผมนะ ตอนนี้มันยังไปงานเรื่อยๆ ผมเข้าใจนะโคตรจะเข้าใจเลยเพราะว่าผมมาจากบ้านที่จน แล้วพอเวลามันมีช่วงที่แบบอาหารขึ้นอะไรต่างๆอะผมรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าผมมันขายได้ในสเกลที่มันสเกลอัพมากๆแล้วอะแล้วผมขายเป็นจำนวนเยอะอะวันหนึ่งถ้าผมจะทำได้คือผมก็ไม่อยากขึ้นราคานะ เพราะว่าคนมาเดินซื้อของอะเข้าใจไหมแบบยิ่งของเรายิ่งผมแบบขายแบบตามงานเฟสติวัลงานอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไปแบบว่ามันจะต้องเป็นแพงมากอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะทำให้ทุกคนได้กินของอร่อยในราคาแบบว่าจับต้องได้ สรุปเดือนหน้าอู่ออกใหม่แล้ว1,999แต่พี่ไม่ครับแต่ว่าเป็นแบบนั้นเลย โอเคขอบคุณ ครับ ครับ ฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับ ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ ฝากขาย ไม่เป็นไรขายของไม่ต้อง ขายของไปก่อน เจอกันอีก ฝากผลงานพวกเราด้วยครับ ที่ตอนนี้เราเงียบๆด้วย อ๋อ เหมือนกันนะ ใช่ผมกำลังจะมีนี้กำลังจะเปิดพีของคุณเปิดพีไปแล้ว เอา ของคุณขอฝากนิดนึงได้ไหมครับอันนึงของพี่อู๋เขาเปิดพีอัลบั้มไปแล้ว เพียร์อ๋อนี่เขาไม่มีเพียร์อัลบั้ม ผมกำลังจะเริ่มมีกำลังจะเริ่ม เป็น มีอัลบั้ อะไร ม ฮะ เป็นซองเดรี่ครับ ซึ่งมีทรายไหม มีทรายด้วยอะไรอย่างงี้ก็แบบฝากด้วยก็ถือว่าแบบลูกโอ้โห แล้วเห็นว่า ดี คุย ม กันน่ะ90 ชั่วโมงเลยป่ะต่อคนน่ะ เฮ้ย 90 ชั่วโมง 90 เดี๋ยวนะ ชั่วโมง ขอกี่เดือนกี่ปี นี่เพิ่งไปเซี่ยงไฮ้มาคุยกับแฟนคลับมันมาก มันมาก เป็นอีเวนต์แบบ12 ชั่วโมงที่มีความสุขสุดๆแต่สนุก แทบไม่พักกันเลย อยากคุยกับคนไทยบ้าง ใช่ครับก็อยากมาแบบทรายก็สามารถพรีออเดอร์กัน อยาก ได้ คุย แล้ว ที่ไทย ตอนนี้ บ้าง ใช่ แต่ว่าจะมากี่ภาษามาเลย เปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้วครับใช่ไหม เปิดแล้วใช่ไหม เปิดแล้วใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เปิดแล้วครับสามารถไปสั่ง 4,000ที่สั่ง ฮะ 4,000 4,000 ชิ้น บาทได้กี่อัน ฝากด้วยนะครับ1690นะฮะฝากด้วยฮะ เลขโทรหรือว่าอะไร เลขโทรไม่เลขราคา เลขราคา ครับฝากด้วยนะครับ ครับ โอเคขอบคุณครับ มีแถมกล้วยฉาบไหม ฮะ ไม่มีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปแจกดีกว่า ที่งาน เฮ้ยเผื่อเอาไปแจก ที่งานขาย เดี๋ยวเผื่อ ไม่ ทำ กาวรถพี่เอาไปขายนะ ฮะ พี่เอาไปขาย ไม่แจกเหรอ ไม่แจก ครับ มันคือผมยังตอนนี้ต่อครับตอนนี้นะ1 2 3โอเคเริ่มเลยนะของอูเริ่มเมื่อ21นี้ใช่ไหม20 วัน 29ครับ แต่ว่าเปิดหลัง9ตอนนี้ก็รอนะครับที่ของไทย จริงๆถ้าพี่ใช้ซัมซุงถ่ายมันดูดตาเขาหากล้องได้เลยครับมันสามารถปรับตาให้แบบอย่างเงี้ย ใช่ โอเคครับ1 2 3ครับอีกทีนึงครับผม1 2 3ครับ